สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเดือน3วันที่14ก็ในเราว9:10กว่านาทีนี่แหละหักที่จริงแล้วก็จะเปลี่ยนโมงเมื่อคืนนี้คือสิเป็นในเราว8:00 นปลายก็บ่อื่นบ่ไกลหยังละตามปกตินี่ละแต่ละปีอันมากขาวๆพวกนี้ลงมานี่อันนี้เขาเจ้าก็ฮ้องว่าพายุอหย่างก็พายุอันหิมะล่ะติเนาะเขาว่าสโนว์สตอร์มนี่นะมันกำลังถล่มอยู่เดนเวอร์เฮานี่มื้อนี้ก่อนกาเตรียมกันมาเป็นมื้อ2มื้อแล้วแหละแต่มื้อนี้เขาเจ้าว่ามันสิตกอยู่หมดมื้อนี้อันนี้ก็เป็นสภาพอยู่ในหน้าบ้านเฮานี่นี่ก็เป็นแม่เฒ่าเจ้าบ้านเจ้าเฮือนนี่ก็ออกกำลังนำกันนี่แหละ2คนตัวเองนี่ก็บ่ได้ฝอยเลยจนนั้นก็สิออกคือเก่านี่ล่ะครับจะได้ใส่จักรว่าที่เบิ่งล่ะเบิ่งเด้อสิเยืองๆให้เบิ่งนำกันเด้อมันเบิ่งก็งามอยู่หักยังบ่ได้หนาวปานใดเพราะว่ามันหากระตกไม้ๆนี่ก็สิอุ่นๆนึงแต่ถ้าว่ามื้อแรงมาแล้วก็เอาแหละคือแปรเรือนกกไม้แป๊กพวกพวกเพื่อนบ้านพวกเนเบอร์นี่แหละเพื่อนคือเจ้าพวกนี้ก็ยังออกเพื่อนบ่ได้เถื่อมีสองคนแล้วบ่กำลังมาซ้อนอยู่หน้าบ้านอยู่เบิ่งสิเยื้องให้ไปพวกแถวนั้นสิเฮ็ดคนเดียวให้มาแล้วมื้อนี้ว่าตุนี่ก็สิได้ออกเพื่อที่ทางยางนี่ก็จะบอกว่าให้ส่วนเรื่อยๆโดนก็ส่วนเท่านึงโดนก็ส่วนเท่านึงเพราะว่าป้าไว้โดนแล้วมันอาจจะถมมันมื้อนี้อยู่เดนเวอร์เฮานี่เขาบอกว่ามันสิตกอยู่ในลาว152ฟีตถ้าว่าเป็นฟีตแล้วก็โหหนักประโทษเลยหลังมองแม่นเฮา5-6ฟีตพุ่นน่ะโอ้งากิ้งกะไม้นี่ก็ลงมาเป็นแถวนี่สภาพเนเบอร์อยู่ข้างบ้านนี่อันนี้เป็นหลังบ้านของใครก็ยังบ่ได้ออกมาเทื่อไปยางรีดนำกันพี่น้องยางเลาะปีนึงมีเทื่อนึงมาฮักมันหลายปีละก็จะว่าประวัติของความเป็นมานี่คือปี2003ก็ตกหนักแบบนี้นี่แหละเทื่อนึงอันนี้ยังบ่ทันแล้วเด้อยังอีกกันหมดมือที่ต่อไปนี่อันนั้นป้าไว้นั่นแหละเฮาสิใส่จักรเลยมันบ่ออกได้ละแล้วนะบ้านก็แล้วแหละฮะสิทธิจักรละไม่เสียอย่างนี้หรอกก็เกี่ยวกับเครื่องจักรไฟออกมาสวนสนุกนำกัน
ส่สวนมืออีกเป็นอย่างว่าฉันผมมันเหนียวโคตร
มันบ่ไป มันเหนียวมันแน่น มันนักเอาน้อยๆออกก็ได้ ครับนี่ก็เป็นสภาพสวนสโนว์เนาะตอนที่เจ้าซับนี่สะกอนไว้โอกาสหน้ามือแรกถ้ามันสภาพเปลี่ยนแปลงก็ชีวากันไว้บ๊ายบายเนาะ